เมื่อ2แบรนด์ที่ผมชอบมากๆนะครับอย่างแบรนด์ Ninjaso ครับแล้วก็แบรนด์ Waxy เขาได้ทำการคอลแลบกันครับโดยนำรูปทรงของเมาส์โซลาร์นะครับจากแบรนด์ Ninjaso ครับมาผสมกับเทคโนโลยีต่างๆแล้วก็งานประกอบของแบรนด์ Waxy ครับเลยกลายเป็นเมาส์ตัวนี้ครับถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจเมาส์ตัวนี้อยู่อยากให้ดูคลิปนี้ก่อนนะครับผมมีหลายเรื่องอยากจะเล่าเกี่ยวกับเมาส์ตัวนี้ครับขอเชิญพบกับรีวิว Waxy X Ninjaso Sora 4K ครับตอนผมเห็นข่าวครั้งแรกผมบอกเลยผมว้าวมากๆนะครับเพราะว่ามันเป็น2แบรนด์ที่ผมชอบมากๆคือเมาส์โซลาร์เนี่ยผมเคยยกให้มันเป็นเมาส์แห่งปีนะครับแล้วก็เมาส์จาก Waxy ก็เป็นสุดยอดเมาส์เหมือนกันเป็นเมาส์สาย e-sport นะครับซึ่งมี DNA ของแบรนด์ Sovi มาพอสมควรนะครับ2แบรนด์เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ผมอินมากๆพอผมเห็นข่าวเมาส์ตัวเนี่ยก็เฝ้ารอมากๆนะครับก็ Ninjaso ครับนำเข้าโดยร้าน MyMod นะครับถ้าใครสนใจลองคลิกลิงก์ที่ผมทิ้งไว้นะครับ MyMod นำเข้ามาขายหลายสีมากๆนะครับดูตัวกล่องครับตัวกล่องเนี่ยคือเป็น Waxy เลยนะครับมองด้วยตาเปล่าก็เห็นว่าเป็น Waxy เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกับตัวรับ 4K ด้วยสามารถใช้พลังงานสูงสุดได้ที่ 4,000 นะครับแกะกล่องมาก็จะมีแค่ตัวเมาส์1ตัวนะครับอันนี้เป็นสีฟ้านะครับสีฟ้านี่นะครับติดฟีดมาเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จะเป็นสายเคเบิลครับเป็นสายยางนะอันนี้เสียบสายเล่นคิดว่าไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่เอาไว้ชาร์จก็พอนะครับแล้วก็ตัวรับครับเขียนว่า 4K เลยครับประมาณนี้ของในกล่องซึ่งเขาจะไม่มีคู่มือมาให้นะครับเขาแนะนำให้ไปดูในเว็บไซต์จะสะดวกกว่าครับผมเป็นคนหนึ่งนะครับที่มีเมาส์โซลาร์ทุกรุ่นเลยก็มาจากไมมอนี่แหละเขาก็คุณทางไมมอนะครับสนับสนุนโซลาร์ทุกรุ่นเลยอยู่ในมือผมเนี่ยตอนนี้มีประมาณ4รุ่นนะครับตั้งแต่ตัว OG แล้วก็ตัว 4K ตัว V2 มีทุกตัวเลยนะครับอยากให้ดูเรื่องของน้ำหนักก่อนอันนี้อ้างอิงมาจาก Euroshape ล้วนๆนะครับผมจะไม่ชั่งเองละกันก็ตัวนี้ครับ Solar 4K Waxy เนี่ยจะอยู่ที่59 กรัมสังเกตว่าจะหนักที่สุดเลยนะครับส่วนตัว 4K อยู่ที่47 กรัมนะครับแล้วก็ตัว V2 นะครับซึ่งเป็นตัวอัปเกรดจะอยู่ที่39 กรัมก็ตัว V2 ครับเขาจะใช้วัสดุที่เป็นพลาสติกที่มีความแข็งแล้วก็มีความบางนะครับทำให้สามารถรีดน้ำหนักได้เยอะมากๆแต่ด้วยความที่บางของพลาสติกนั่นแหละมันก็อาจจะแบบมีความไม่ค่อยคงทนไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่เวลาบีบเนี่ยเราแอบได้ยินเสียงกรอบแกรบนิดๆนะครับแต่ถามว่าส่งผลในการใช้งานไหมไม่เพียงแต่ว่าความทนด้วยความที่มันเบามันก็อาจจะมีความทนที่สู้เมาส์ที่มีน้ำหนักไม่ได้อันนี้เป็นเรื่องแบบพื้นฐานเลยคือตัวนี้ครับ Waxy Ninjaso มันเป็นเมาส์ที่มีน้ำหนักแต่ก็แลกมาด้วยกับงานประกอบที่โคตรดีวัสดุที่มีความทนพลาสติกเนี่ยสัมผัสได้เลยว่าตัวเนื้อพลาสติกมันจะมีความหนาเนี่ยครับตัวนี้พลาสติกมีความบางมากๆแต่เบาตัวนี้มีน้ำหนักแต่พลาสติกหนามีงานประกอบที่ดีนะครับตัวไหนทนกว่ากันตัวนี้ทนกว่าตัวไหนเบากว่ากันตัวนี้เบากว่าเรื่องรูปทรงนะครับ Waxy Ninjaso เนี่ยเขาจะใช้รูปทรงของตัวโซล่าตัว OG นะตัวออริจินอลนะตัวแรกเลยซึ่งข้อสังเกตนะครับระหว่างตัว OG กับตัว V2 นะครับรูปทรงมันมีความแตกต่างกันนิดๆนะครับความสั้นความยาวต่างกันนิดๆนะครับแต่จุดสังเกตหลักเลยผมจะสังเกตเรื่องของสวิตช์ครับตัวนี้เป็นตัว OG นะครับสวิตช์จะมีความเรียบๆนะครับตัวนี้เป็นตัว V2 สวิตช์จะมีความเว้าสอดรับกับนิ้วนะครับอันนี้คือความต่างกันส่วนเรื่องสัดส่วนต่างๆผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ต่างกันมากนะครับผมรู้สึกว่าคล้ายๆกันแหละนั่นแหละครับ Waxy Ninjaso เขานำรูปทรงแบบ OG นะเพราะว่าตัวสวิตช์จะมีความแบบเป็นแนวตรงๆนะครับไม่ได้มีความเว้าแบบตัว V2 นะครับเขาได้เอารูปทรงของตัว OG มานะครับแล้วก็เอาเทคโนโลยีต่างๆแล้วก็เรื่องของงานประกอบมาจาก Waxy นะครับซึ่งถ้าเกิดเราดูตรงนี้ดีๆเนี่ยเขาจะเขียนว่า XES นะครับไม่แน่ใจว่าเขานำชิ้นส่วนอะไรต่างๆมาจากเมาส์ XES ไหมแต่ถ้าดูนะครับถ้าดูตัวนี้เป็น Waxy XES นะถ้าดูมันต่างกันนะครับมันไม่ได้เหมือนกันนะครับพื้นด้านล่างต่างกันนะครับตัวโครงอะไรต่างๆก็ต่างกันนะครับเพียงแต่ว่าตรงเนี้ยเขาเขียนว่า XES อันนี้ก็ไม่แน่ใจตรงนี้เหมือนกันเมาส์โซลาครับเป็นรูปทรงเมาส์หน้าต่ำท้ายโด่งนะครับเหมาะกับการจับแบบคอกริปมากๆนะครับแล้วก็ตรงกลางของตัวเมาส์ครับจะมีความเว้าจะมีความคอดนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราคีบตัวเมาส์เวลาเราจับแบบคอเราคลีบตัวเมาส์ผมรู้สึกว่าเป็นเมาส์ที่ยกค่อนข้างง่ายครับเพราะว่าด้านข้างของตัวเมาส์ตรงเนี้ยมันจะมีแบบองศาเฉียงขึ้นผมรู้สึกว่าเป็นเมาส์หนึ่งตัวที่ยกง่ายมากเวลาเล่นจริงนะครับการยกอะไรแบบนี้ทำได้ง่ายมากนะครับแล้วก็ด้วยความที่ตรงกลางเขาแคบนะครับการจับแบบ aggressive core รู้สึกว่าเข้ามือดีมากนะครับหน้าต่ำท้ายโด่งนะครับส่วนท้ายเนี่ยก็จะมีความสัมพันธ์กับอุ้งมือเรามากๆนะครับตัวเมาส์ผมถือว่าเป็นเมาส์ที่ไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กเกินไป
มีความกลางๆมีความกลางๆเอียงไปทางเล็กแล้วกันถ้าใครยังไม่เคยจับรูปทรงนี้นะครับผมแนะนำให้ลองครับทรงหน้าต่างท้ายโด่งมันดีมากแล้วก็ผมจับมันทุกรุ่นแล้วผมค่อนข้างชอบมากแล้วก็เคยยกให้เป็นเมาส์แห่งปีเหมือนกันถ้าใครยังไม่ลองอยากให้ลองก่อนครับเรื่องการโคตติ้งครับก็มีการเคลือบผิวที่ค่อนข้างหนึบแล้วก็ฝืดพอสมควรนะครับตัวเมาส์เป็นผิวเรียบนะแต่ก็ไม่เก็บเหงื่อเท่าไหร่เวลามีเหงื่อออกไม่ค่อยเก็บเหงื่อเท่าไหร่ไม่ลื่นพูดง่ายๆคือไม่ลื่นนะครับเรื่องของสเปคครับ Waxy Ninjutsu เนี่ยเขาใช้เป็นเซนเซอร์3950นะครับซึ่งถ้าเกิดเปรียบเทียบกับตัว V2 อันนี้เป็น Sora V2 นะ V2 รู้สึกจะใช้เป็น3395นะอันนี้ครับเทคโนโลยีแตกต่างกัน DPI แตกต่างกันค่า IPS แตกต่างกันแต่ผมไม่ได้รู้สึกว่าตัว3395มันจะมีประสิทธิภาพที่ด้อยอะไรนะครับในปี2024ผมรู้สึกว่าเซนเซอร์มันมีความสามารถใกล้เคียงกันแล้วล่ะซึ่งสิ่งนี้ไม่ใช่ประเด็นครับประเด็นสำคัญเป็นเรื่องของสวิตช์คลิกนะครับตัว Waxy Ninjutsu เนี่ยเขาจะมีการออกแบบบริเวณสวิตช์คลิกใหม่นะครับทำให้มีความวอบเบิลน้อยที่สุดความวอบเบิลคือเวลาเราเอานิ้วไปแตะไปโยกตัวสวิตช์มันจะไม่มีอาการโยกเลยนะครับซึ่งอันนี้ผมถือว่าค่อนข้างดีมากๆเนี่ยเพื่อนๆดูอันนี้ครับเวลาผมเอานิ้วโยกเนี่ยเวลาเอานิ้วโยกซ้ายขวาเนี่ยตัวสวิตช์จะมีความนิ่งมากจะไม่มีอาการโยกจะไม่มีอาการเอียงอะไรเลยนะครับซึ่งมันทำให้ฟีลลิ่งเวลาเราคลิกฟีลลิ่งการคลิกจะมีความมั่นคงมีความแน่นฟีลลิ่งจะดีมากนะครับส่วนตัวนี้แล้วกันตัว V2 เวลาเอานิ้วโยกเราจะยังรู้สึกว่าตัวสวิตช์มันโยกซ้ายขวาได้อยู่นะครับจะมีความโยกซ้ายขวาได้อยู่ยิ่งตัว OG เนี่ยอันนี้ตัวแรกเลยโซล่าตัวแรกเลยเพื่อนๆฟังนะอันนี้ครับเป็นเสียงของสวิตช์เป็นเสียงของสวิตช์นะครับนั่นแหละครับมันมีอาการโยกสูงมากนะครับซึ่งตัว Ninjutsu Sora เขาแก้ไขปัญหาตรงนี้ครับสังเกตว่าตัวสวิตช์จะมีความแตกต่างกันนิดๆนะครับความหนาของตัวสวิตช์มุมไหนดีมุมนี้แล้วกันความหนาของสวิตช์นะครับมันจะมีความแตกต่างกันนิดๆนะเรื่องสวิตช์ก็แตกต่างกันนะครับตัว Waxy Ninjutsu เนี่ยเขาจะใช้เป็นสวิตช์ของ Waxy นะครับรู้สึกจะเป็น Huano Black Shell Pink Dot นะครับฟังเสียงกันดีกว่าคิดว่าเพื่อนๆน่าจะเข้าใจฟีลลิ่งมันเสียงประมาณนี้สวิตช์มันจะมีความแหลมๆนะครับใช้แรงไม่เยอะนะครับซึ่งจะแตกต่างกับของ Ninjutsu เนี่ยเขาจะใช้เป็น Omron Optical ฟังเสียงนะครับส่วนตัวนะผมรู้สึกชอบสวิตช์ของตัวนี้มากกว่ามันจะมีความเด้งคืนสูงกว่าตัวเนี้ยการเด้งคืนก็มีแต่ตัวนี้สูงกว่ารู้สึกอย่างนั้นลองฟังเทียบกันชัดๆเลยเนี่ยครับเพื่อนๆพอจะเข้าใจไหมมันประมาณนั้นถ้าถามว่าสวิตช์ตัวไหนคลิกดีกว่าผมขอตอบตัวนี้แล้วกันสคอร์วิวครับสคอร์วิวอันนี้แบ่งสเต็ปชัดเจนมากนะครับ backward forward จุดเด่นสำคัญของเมาส์จากแบรนด์ Waxy ครับคือเราสามารถตั้งค่าต่างๆผ่านใต้ตัวเมาส์ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ DPI polling rate นะครับ Rip Out Distance นะครับแล้วก็พวก competitive mode motion sync อะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถตั้งค่าผ่านใต้ตัวเมาส์ได้เลยไม่ต้องไปปรับในเว็บนะครับซึ่งของ Ninjutsu เนี่ยตัวใหม่ๆก็จะสามารถปรับในเว็บได้นะครับอันนี้ครับแตกต่างกันเพื่อนๆลองคิดเอาเองแล้วกันว่าอันไหนมันสะดวกกว่ากันความเห็นของผมแล้วกันนะผมรู้สึกว่าเมื่อก่อนตอนที่เรายังไม่มีการตั้งค่าผ่านเว็บตัวเมาส์ของ Waxy เนี่ยมันดีมากเพราะว่าเราไม่ต้องมาลงอะไรให้มันลกเครื่องของเรานะครับเราสามารถปรับอะไรต่างๆผ่านใต้ตัวเมาส์ได้เลยสามารถพกไปแข่งนอกบ้านได้เลยไปแข่งงานแลนได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องลงอะไรในเครื่องเลยแต่ในยุคปัจจุบันมันมีการตั้งค่าผ่านเว็บซึ่งมันสะดวกมากเราสามารถเข้าเว็บนะครับแล้วก็คลิก2คลิกเราก็สามารถปรับได้เลยซึ่งเอาจริงๆนะครับการตั้งค่าต่างๆเนี่ยเราก็ตั้งแค่รอบเดียวใช่ไหมคือมันไม่ยุ่งยากหรอกเราตั้งแค่รอบเดียวก็เสร็จนะครับแต่ถ้าถามว่า2ตัวเนี้ยตัวไหนตั้งค่าได้ง่ายและไวกว่ากันนะครับเพื่อนๆตัดสินเอาแล้วกันเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ Waxy Ninjutsu เนี่ยใช้ที่400มิลลิแอมป์นะครับถ้าใช้พลังงาน 1,000 จะใช้ได้อยู่ที่ประมาณ110ชั่วโมงนะรู้สึกตัวนี้พลังงาน 1,000 จะใช้ได้ที่ประมาณ80ชั่วโมงครับก็อันนี้น่าจะเป็นก้อนใหญ่กว่าเนาะอีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้เมาส์ตัวนี้มีความแตกต่างนะครับซึ่งเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันคือเรื่องของเทคโนโลยีไร้สายนะครับ
ผมค่อนข้างมีความเชื่ออย่างสนิทใจเลยว่าเมาส์จาก Waxy เนี่ยมันมีประสิทธิภาพในการส่งข้อมูลที่ค่อนข้างดีครับคือเขาจะมีการทดสอบมีการเทสอะไรเยอะมากๆเลยสังเกตว่าเทคโนโลยีไร้สายของ Waxy เนี่ยเขาจะช้ากว่าเจ้าอื่นๆนะครับเพราะว่าเขามีการทดสอบมีการวิเคราะห์มีการทำอะไรที่มีขั้นตอนค่อนข้างเยอะนะครับเพื่อที่จะทำให้เทคโนโลยีนี้มันมีประสิทธิภาพมีความเสถียรมากที่สุดนะครับซึ่งสิ่งเนี้ยถ้าเปรียบเทียบกันนะผมจะมีความเชื่อใจของ Waxy มากกว่านะครับเทคโนโลยีไร้สายน่าจะดีกว่านะครับแล้วก็เมาส์2ตัวนี้สามารถใช้พื้นที่สูงสุดได้ที่4,000เหมือนกันนะครับแต่เท่าที่ผมได้เอาไปเล่นมานะถามว่ามันมีความแตกต่างกันไหมในเรื่องของการส่งสัญญาณไร้สายผมแยกไม่ออกจริงๆเพราะว่ามีความรู้สึกว่าในปี 2024 เนี่ยเมาส์ตัวต่างๆเนี่ยมันมีความไร้สายใกล้เคียงกันแล้วล่ะแต่มันอาจจะมีค่า latency ที่แตกต่างกันนิดๆซึ่งตัวผมแยกไม่ออกนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมคิดว่ามันไม่ได้แตกต่างเท่าไหร่ไม่น่าจะเอามาเป็นประเด็นสำคัญเท่าไหร่แต่ถามว่าเทคโนโลยีไร้สายผมมีความเชื่อถือตัวไหนมากกว่าผมขอตอบของ Waxy แล้วกันการตั้งค่าต่างๆนะครับเราสามารถไปดูวิธีการตั้งค่าในเว็บไซต์ของ Waxy นะครับเขาจะเป็นคู่มือออนไลน์นะครับซึ่งค่อนข้างละเอียดเหมือนกันการที่เราจะเซตค่าต่างๆเซต record distance เซต debug timeเปิด competitive mode นะครับมันอาจจะต้องมีการกดหลายปุ่มนิดนึงซึ่งจำไม่ได้หรอกนะครับต้องไปดูวิธีการปรับเอาซึ่งมันก็อาจจะปรับแค่ครั้งเดียวจบไหมประมาณนี้ครับแต่เท่าที่ได้ลองใช้โซลาทุกตัวนะครับผมอันนี้สงสัยส่วนตัวนะผมรู้สึกว่าทำไมเขาไม่เอารูปทรงของ V2 มาใช้ซึ่งส่วนตัวนะอาจจะเป็นผมคนเดียวก็ได้ผมรู้สึกชอบรูปทรงของ V2 มากกว่าคือส่วนของสวิตช์คลิกเพื่อนๆดูสวิตช์คลิกมันจะมีความเว้าสอดรับกับนิ้วเราอะแต่ตัวเวอร์ชัน OG อ่ะมันจะเป็นแบบพลาสติกแบนๆเลยอ่ะผมรู้สึกว่าสิ่งเนี้ยมันอาจจะเป็นส่วนเล็กๆก็จริงนะครับแต่มันส่งผลต่อการใช้งานของผมนะส่วนเรื่องอื่นๆมันคล้ายๆกันครับเพียงแต่ว่าก็แอบงงนิดนึงทำไมเขาถึงใช้รูปทรงของ OG อันนี้มันอาจจะเป็นสิ่งที่ผมคิดคนเดียวก็ได้อาจจะมีเพื่อนๆถามว่าจะเลือกตัวไหนดีระหว่างตัว Waxy Ninjaso หรือว่าจะเป็นตัวโซล่าเพียวๆเลยของ Ninjaso เลยผมตอบอย่างนี้ดีกว่าไม่ใช่เพื่อนๆทุกคนที่ชอบเมาส์เบาเมาส์ตัวนี้มีน้ำหนักประมาณ59 กรัมนะครับซึ่งก็ถือว่าอาจจะแบบไม่ได้เบามากนะครับตัวนี้ประมาณ39 กรัม V2 ประมาณ39 กรัมมีความเบากว่าพอสมควรเลยก็นั่นแหละครับถ้าเกิดชอบเมาส์ที่มีน้ำหนักประมาณ60 กรัมก็ไปที่ตัวนี้ส่วนตัวนี้ครับถ้าเกิดใครชอบเมาส์เบาๆเลยนะครับ40 กรัมก็ไปตัวนี้ส่วนเรื่องอื่นๆนะครับผมคิดว่าไม่ได้ต่างกันมากนะครับเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆนะครับในปี 2024 เนี่ยผมคิดว่าเราแยกไม่ออกหรอกอีกหนึ่งส่วนสำคัญนะครับที่สร้างความแตกต่างกันคือเรื่องของสวิตช์คลิกนะครับซึ่งผมก็คลิกให้เพื่อนๆฟังแล้วเพื่อนๆฟังแล้วชอบเสียงของสวิตช์ตัวไหนเพื่อนๆก็เลือกตัวนั้นละกันก่อนจบคลิปครับถ้าถามผมสั้นๆนะว่าผมจะเลือกตัวไหนผมขอเลือกตัวนี้ละกันประมาณนี้ครับเพื่อนๆถ้ามีคำถามอะไรพิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ